มิกซ์เด็กหนุ่มหน้าตาดีเรียนเก่งและเป็นนักกีฬาว่ายน้ำประจำโรงเรียนเขามีเพื่อนรักคนหนึ่งชื่อมิวทั้งสองมักจะไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดจนกระทั่งเมื่อมิกได้มีแฟนและเริ่มไม่ค่อยได้มีเวลาให้กับมิวทำให้ความสนิทกันของทั้งสองคนนั้นเริ่มห่างกันออกไปวันหนึ่งระหว่างที่มิกและมิวกำลังนั่งคุยกันอยู่ที่แท่นกระโดดน้ำซึ่งตอนนั้นก็เป็นเวลาเริ่มมืดเป็นเวลาเดียวกับที่ไมล์แฟนของมิกกำลังเดินมาหามิกพอดีจู่ๆก็มีเสียงเหมือนคนทะเลาะกันดังออกมาจากทางสระว่ายน้ำแต่พอผ่านไปสักพักเสียงทะเลาะก็เงียบหายไปมิวได้เดินออกมาจากสระว่ายน้ำนั้นเพียงคนเดียวและบอกกับแฟนมิกว่ามิกไม่ได้อยู่ที่นี่ให้ไปรอที่ใต้หอพักเพราะนี่ก็มืดแล้วและหลังจากนั้นก็ไม่มีใครเห็นมิกอีกเลยเมย์และเหมยหลังจากที่ผ่านเหตุการณ์ในห้องสมุดมาได้ทำให้เหมยรู้สึกอยากค้นหาความลับต่างๆที่อยู่ในโรงเรียนนี้เธอชวนเมย์ให้ตั้งชมรมท้าพิสูจน์เรื่องลึกลับซึ่งชมรมของเธอเป็นชมรมลับที่เธอคิดจะตั้งขึ้นเพื่อพิสูจน์และแก้ไขเรื่องราวที่เป็นปริศนาต่างๆในโรงเรียนพอเมย์ได้ยินอย่างนั้นในตอนแรกก็เกิดความกลัวแต่ด้วยความเป็นห่วงเหมยทำให้เมย์จึงยอมร่วมตั้งชมรมไปด้วยกันและทั้งสองคนก็ตกลงกันว่าจะใช้ห้องอ่านหนังสือใต้หอพักเป็นห้องที่ทำการของชมรมเหมยได้เล่าให้เมย์ฟังว่าเมื่อวานเธอไปคุยกับพวกนักเรียนห้องอื่นๆมาเพื่อโปรโมทชมรมของพวกเราและเธอก็ไปได้ยินเรื่องลึกลับเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับสระว่ายน้ำเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากและอยากสืบเรื่องนี้เหมยเลยชวนเมย์ไปที่นั่นในตอนเย็นหลังเลิกเรียนแต่ยังไม่ทันจะได้ไปก็มีนักเรียนชายคนหนึ่งเข้ามาที่ชมรมและแนะนำตัวให้ทั้งสองสาวได้รู้จักนักเรียนชายคนนี้มีชื่อว่าพอแนะนำตัวกันเสร็จมิวก็เริ่มเล่าเรื่องราวเหตุการณ์ที่สระว่ายน้ำของเพื่อนของเขาที่ชื่อมิกและได้ขอให้เหมยและเมย์ช่วยตามหามิกให้หน่อยโดยมิกได้เล่าว่าเขาและมิกได้คุยกันที่สระว่ายน้ำในวันนั้นหลังจากที่คุยกันเสร็จมิวและมิกได้แยกย้ายกันกลับบ้านและหลังจากวันนั้นมิวก็ไม่ได้เจอกับมิกอีกเลยเหมยและเมย์หลังจากรับเรื่องมาก็เริ่มทำการสืบเรื่องนี้โดยการถามคนในชั้นเรียนและคนรอบๆตัวของมิกจนได้รู้ว่ามิกนั้นมีแฟนอยู่คนหนึ่งชื่อไมล์เรียนอยู่ที่นี่เหมือนกันแต่พอเกิดเหตุไมล์ก็ไม่ได้มาโรงเรียนตั้งแต่ปีที่แล้วเมย์และเหมยเลยขอที่อยู่ของไมล์จากคนในโรงเรียนและเมื่อรู้ว่าบ้านของไมล์อยู่ที่ไหนเหมยและเมย์ก็รีบไปหาทันทีเมื่อทั้งสองคนมาถึงเหมยก็ไม่รอช้าเธอกดกริ่งหน้าบ้านทันทีและในตอนนั้นเองก็มีป้าคนหนึ่งออกมาเปิดประตูให้เหมยเลยบอกป้าคนนั้นว่าพวกหนูมาขอพบไมล์ขอเข้าไปพบได้ไหมคะป้าเจ้าของบ้านที่ได้ยินแบบนั้นก็ตอบกลับไปว่าป้าเป็นแม่ของไมล์นะพร้อมกับเชิญเหมยและเมย์เข้ามาในบ้านและเล่าให้ทั้งคู่ฟังว่าลูกสาวของเธอนั้นไม่ยอมออกจากห้องมาปีกว่าแล้วไม่ว่าแม่จะทำยังไงก็ไม่ยอมเปิดถามอะไรก็ไม่ยอมตอบเธอพยายามทำทุกอย่างแล้วแต่ลูกของเธอนั้นก็ไม่ยอมเล่าอะไรเลยป้าเจ้าของบ้านพูดพร้อมกับร้องไห้ออกมาเมย์เลยอาสาขอลองเป็นคนไปคุยเพื่อจะได้เรื่องอะไรบ้างเมย์เคาะประตูอยู่นานแต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับเหมยก็เลยส่งเสียงเรียกแต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับเช่นกันเมย์นิ่งไปสักพักก่อนหยิบสมุดขึ้นมาและเขียนอะไรบางอย่าง
พร้อมกับฉีกกระดาษและสอดเข้าใต้ประตูไปไม่นานนักประตูก็เปิดออกหญิงสาวที่อยู่ในห้องได้เชิญเหมยและเมย์เข้ามาในห้องไม้ก็หยิบกระดาษขึ้นมาในกระดาษเขียนว่ารู้ไหมมิกหายไปไหนหญิงสาวถามเมย์และเหมยว่าอยากจะรู้ไปทำไมเหมยได้แนะนำตัวว่าพวกเธอมาจากชมรมสืบสวนเรื่องราวลึกลับเป็นชมรมที่ค้นหาความจริงเกี่ยวกับเรื่องลึกลับที่เกิดในโรงเรียนนี้พวกเธอถูกไหว้วานมาจากรุ่นพี่ที่ชื่อมิวเมื่อได้ยินเช่นนั้นหญิงสาวก็มีอาการสั่นแบบเห็นได้ชัดเมย์เมื่อเห็นแบบนั้นก็เลยถามต่อว่ารู้จักมิวเหรอหญิงสาวตาเบิกกว้างและเริ่มมีอาการแปลกๆไปแต่ก่อนจะเล่าเรื่องราวในวันนั้นโทรศัพท์ของเมย์ก็ดังขึ้นมาเป็นมิวที่ได้โทรหาเธอนั่นเองปลายสายถามว่าพวกเธออยู่ที่ไหนเมย์ได้บอกไปว่าเธออยู่ที่บ้านของมายมิวทำเสียงตกใจมากและบอกให้ทั้งสองคนรีบหนีออกมาจากบ้านนั้นทันทีพร้อมกับเล่าว่ามิวรู้แล้วว่ามิกหายไปไหนและให้ไปเจอกับเขาที่สระว่ายน้ำเมย์วางสายไปและมีสีหน้าเคร่งเครียดเหมยเลยถามว่าเป็นอะไรเมย์ชวนให้เหมยออกไปคุยกันข้างนอกในขณะเดียวกันหญิงสาวที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาก็เริ่มมีอาการที่แปลกขึ้นเรื่อยๆมากกว่าเดิมเมย์และเหมยเห็นท่าไม่ดีจึงขอตัวลาและรีบออกจากบ้านหลังนั้นทันทีเมื่อทั้งสองมาถึงสระว่ายน้ำในตอนนั้นก็เป็นเวลาที่ใกล้จะมืดทางเดินที่เข้าไปที่สระว่ายน้ำนั้นปกคลุมไปด้วยความมืดและหลอนยังบอกไม่ถูกจนเมื่อไปถึงสระว่ายน้ำก็พบกับมิวที่นั่งอยู่บนแท่นกระโดดน้ำของสระว่ายน้ำมิวเรียกเหมยและเมย์ให้ขึ้นไปหาเมื่อทั้งสองขึ้นไปข้างบนแล้วมิวก็เริ่มเล่าเรื่องราวในวันนั้นและได้บอกว่าเขาเป็นคนผลักมิกลงไปข้างล่างนั่นเองและเขาก็ไม่ต้องการให้ใครมาลื้อฟื้นเรื่องราวนี้พวกเธอทั้งสองไม่น่าเข้ามายุ่งเลยแต่พวกเธอรู้เรื่องเยอะมากเกินไปจึงจำเป็นต้องจัดการปิดปากพวกเธอซะพอได้ยินแบบนั้นทั้งสองตกใจมากที่รู้ความจริงว่ามิวเป็นฆาตกรเมย์ที่กำลังหันตัวกลับเพื่อจะหนีแต่มิวก็ได้จับตัวเธอไว้และได้ผลักเธอลงไปยังสระน้ำเหมยที่ยังมีสติได้พุ่งตัวเข้าไปช่วยจับแขนเมย์ไว้ได้ทันมิวกำลังจะเดินไปหาทั้งสองอีกครั้งแต่คราวนี้มิวเห็นอะไรบางอย่างที่กำลังเคลื่อนที่เข้ามาหามิวจากความมืดจนทำให้มิวต้องหยุดหันหลังไปมองสิ่งที่เดินเข้ามาหามิวค่อยๆชัดขึ้นจากแสงที่สาดเข้ามาจนมิวเห็นได้ชัดว่ามันคือร่างของมิกที่กำลังเดินเข้ามาหามิวตกใจอย่างสุดชีวิตพร้อมตะโกนว่าแกตายไปแล้วนี่แกจะมาที่นี่ได้ยังไงฉันเป็นคนผลักแกให้ตกลงไปในสระน้ำเองกับมือร่างของมิกที่เดินเข้ามาหามิวจากใบหน้าปกติค่อยๆกลายเป็นใบหน้าที่น่ากลัวพร้อมกับตอบไปด้วยน้ำเสียงที่เกรี้ยวกราดว่าใช่ฉันตายแล้วฉันรอแกมานานแกฆ่าฉันแกก็ต้องตายตามฉันไปด้วยมิวที่เต็มไปด้วยความกลัวค่อยๆเดินถอยหนีร่างของมิกที่กำลังเดินเข้ามาหาซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่ผู้อำนวยการโรงเรียนวิ่งเข้ามาพอดีจึงได้ร้องห้ามมิวให้หยุดเดินเพราะตอนนี้มิวถอยมาจนสุดทางแล้วแต่สุดท้ายก็ห้ามไม่ทันร่างของมิวตกลงไปที่พื้นเบื้องล่างและทุกอย่างก็เงียบลงส่วนร่างของมิกก็หายไปในความมืดผ่านไปหลายวันหลังจากเหตุการณ์นั้นเหมยได้เล่าให้เมย์ฟังว่าเหมยได้กลับไปที่บ้านไมค์จึงได้รู้สาเหตุที่ไมค์ไม่มาโรงเรียนเป็นเพราะว่าไมค์นั้นเป็นคนเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างแต่เขาถูกมิวขู่ว่าห้ามแจ้งตำรวจและยังถูกมิวคอยเฝ้าติดตามทั้งวันจนเธอไม่กล้าออกจากบ้านภาพตัดไปที่หน้าโรงเรียน
แฟนของมิกหลังจากที่จบเรื่องราวทั้งหมดแล้วเธอก็ได้ออกจากบ้านมาโรงเรียนอีกครั้งในรอบปี